พี่พายุอ่ะหันเข้าหากันทำไมโต๊ะพี่สายฟ้าไม่มีโต๊ะนั้นนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรพี่สายฟ้านี่อะไรโอ้ยพังนี่เล็บนี่ปั้นยากมากเลยนะปั้นยากมากๆเลยมัมมี่ปั้นเองมัมมี่เก่งนะพี่พายุไม่เก่งเหรอมัมมี่มัมมี่เก่งไหมมัมมี่เก่งไหมมัมมี่ปั้นตัวนี้ตัวเดียวคนอันอื่นเขาปั้นไว้ให้แล้วดูเฉยๆแม่ไม่ให้กินมันหวานมีมา3นะนี่ตัวอะไรพี่สมัยอันนี้ตัวอะไรบอกมัมมี่ก่อนอาจู้โอ้อาจู้จู้พายุก็รู้จักจู้ใช่ไหมครับมนจับปองปอง